สวัสดีครับวันนี้ผมจะนำขวดน้ำอัดมาทำให้เป็นที่ฉีดน้ำมันอเนกประสงค์ถ้าเราไปซื้อน้ำมันอเนกประสงค์ที่สำเร็จรูปแล้วกระป๋องหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทเพื่อความประหยัดเราก็ควรจะเอาสิ่งเหลือใช้อย่างเช่นขวดน้ำอัดลมมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีดังนี้นะครับก็มีขวดน้ำอัดลม1 ขวดนะครับมีหัวจุกจักรยานแจขนาดต่างๆกรรไกรที่จุดแก๊สแล้วก็ไขควงนะครับแล้วก็มีหัวแรงสำหรับเจาะขวดน้ำอัดลมครับเริ่มต้นด้วยการเอาหัวแรงเจาะรูขวดน้ำอัดลมบริเวณบนหน่อยนะครับจะได้เอาหัวจุกรถจักรยานใส่เข้าไปง่ายๆหน่อยนะครับมีหัวจุ๊บนะครับร้อยน็อตเข้าไปเพื่อเป็นที่รองแหวนด้านในนะครับแล้วก็แหวนนะครับแหวนอันนึงเข้าสอดไปด้านในแล้วก็แหวนอีกอันนึงแล้วก็ร้อยข้างนอกด้วยน็อตอีกอันนึงแล้วก็เอายางยืดนะครับยางเส้นเนี่ยพันเข้าไปเพื่อไม่ให้ลมออกมานะครับเอายางพันให้เต็มวงแหวนเลยนะครับให้แน่นเลยนะครับลมจะได้ไม่รั่วออกมาเพราะว่าลมข้างในจะแรงดันสูงมากนะครับพอแน่นแล้วก็เอาน็อตข้างบนออกเอาแหวนออกนะครับแล้วก็หาลวดแข็งๆเล็กๆนะครับร้อยเข้าไปในขวดนะครับวิธีใช้ลวดเนี่ยจะทำให้ร้อยง่ายขึ้นนะครับสอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับเห็นไหมครับหัวจุกจะอยู่ในขวดเลยนะครับแล้วก็เอาแหวนรองเข้าไปข้างนอกอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาน็อตขันให้แน่นเลยนะครับเพื่อไม่ให้ลมออกมาถ้าลมอยากออกมาก็คงต้องใช้กาวช้างช่วยหยอดให้รูที่สะบักมาแน่นขึ้นนะครับก็จะช่วยไม่ให้ลมที่มีแรงดันสูงข้างในรั่วออกมาได้นะครับนี่ครับขันน็อตให้แน่นเลยนะครับบางทีก็อาจจะไม่ต้องใช้กาวช้างก็ได้ก็ลมก็ไม่ออกมาเลยนะครับเมื่อเราสูบลมเข้าไปในขวดนะครับพอเสร็จก็ลองปิดฝาขวดดูนะครับแล้วก็สูบลมเข้าไปให้แน่นเลยนะครับก็สูบขวดน้ำอัดลมก็รับแรงดันประมาณ150 psi แต่ว่าเราสูบเข้าไปสักประมาณสัก30 psi ก็เยอะเลยนะครับนี่ลองเช็คลมดูครับนี่รั่วอยู่นะครับพอรั่วก็ต้องเอากาวช้างช่วยหยอดที่ยางนะครับยางเส้นที่เราพันเข้าไปแล้วก็เอายางพันอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะช่วยให้เป็นเทคนิคที่จะทำให้ลมไม่ซึมรั่วซึมออกมาได้นะครับพันยางข้างนอกไปอีกรอบหนึ่งให้แน่นๆเลยนะครับพอแห้งก็ลองเช็คดูครั้งว่าลมออกอีกไหมถ้าลมไม่ออกก็ถือว่าใช้ได้นะครับถ้าไม่ซึมออกมาก็ถือว่าใช้ได้นี่ไม่ซึมเลยนะครับเห็นไหมครับผมจะเช็คให้ดูว่ามีลมอยู่ข้างในนะครับตอนนี้ลมผมสูบเข้าไป30 psi นะครับเห็นไหมครับลมออกมาต่อไปผมจะเอาที่จุดแก๊สนะครับที่กดที่จุดแก๊สมาประกอบกับขวดฝาขวดน้ำนะครับเพื่อจะทำเป็นที่ฉีดน้ำมันออกมานะครับก็จะเอาฝาไปประกอบเจาะรูแล้วก็ประกอบกับที่กดแก๊สนะครับแล้วก็เอายางเส้นพันรอบนะครับแล้วก็เอากาวหยอดอีกทีหนึ่งกันรั่วนะครับหลังจากเช็คความเรียบร้อยแล้วก็เอาฝาของที่จุดแก๊สเข้าไปใหม่แล้วครับแล้วก็ลองเติมน้ำเข้าไปนะครับเพื่อทดสอบรอยรั่วแล้วก็เอาฝาที่เราประกอบเมื่อสักครู่เสร็จเนี่ยปิดให้แน่นนะครับแล้วก็สูบลมเข้าไป
สูบลมเสร็จก็เช็ครอยรั่วให้เรียบร้อยถ้าไม่รั่วแล้วก็ลองฉีดน้ำดูว่าออกมาไหมถ้าออกก็เป็นนั้นว่าใช้ได้นะผมลองฉีดดูนะครับนี่ครับน้ำออกมาแล้วนะครับถือว่าใช้ได้ก็รอยรั่วปกติถ้าเราสูบเยอะขึ้นสูบแรงดันเยอะขึ้นก็จะมีโอกาสรั่วเพิ่มขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้แรงดันสูงมากนี่ครับเพื่อความชัวร์นะครับหยอดกาวช้างไปอีกรอบหนึ่งนะครับตรงรอยนี่สำคัญนะครับเพราะมันจะรั่วแต่ตรงที่ฝาขวดเนี่ยหายห่วงนะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาสำหรับรับแรงดันสูงอยู่แล้วยกเว้นที่รอยที่เราเจาะเข้าไปเนี่ยผมก็เอาน้ำมันอเนกประสงค์นะครับขวด10 บาทนะครับ2 ขวดมาใส่นะครับใส่เข้าไป2 ขวดนะครับก็20 บาทถ้าเราซื้อเนี่ยก็เป็น100นะครับก็20 บาทนะครับก็ใช้ได้อเนกประสงค์เหมือนน้ำมันอเนกประสงค์ที่ขายอยู่ทั่วๆไปนะครับก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สูบลมเข้าไปก็เอาแค่30 psi ก็พอนะครับเท่ากับยางรถยนต์นะครับเห็นไหมครับน้ำมันออกมาใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเราจะฉีดในที่ลึกๆก็เอาสายไฟนะครับดึงลวดข้างในออกก็มาทำเป็นถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์กับคนที่ท่านรักและคนที่ท่านหวังดีโปรดกดแชร์และถ้าท่านคิดว่าช่องนี้พอมีประโยชน์กับชีวิตท่านบ้างโปรดกดติดตามได้เลยนะครับ